ฝรั่งวัย58ทิ้งงานที่อังกฤษมาใช้ชีวิตชนบทในไทยหลังสุขภาพเตือนว่าเงินไม่สำคัญเท่ากับเวลาครับก็เดี๋ยวลิงก์ต้นเรื่องจะแปะเอาไว้ใต้วิดีโอก็เป็นคลิปที่ทางบ้านส่งมาแต่พอเห็นหัวข้อนี้ถ้าเป็นคนทั่วไปอ๊อฟก็จะงงว่าคิดอยากจะมาอยู่ก็มาอยู่ได้เลยเหรออะไรอย่างนี้แล้วก็ทิ้งงานที่อังกฤษก็แสดงว่าถึงจะอายุ58ก็ยังคงทำงานอยู่ใช่ไหมถึงแม้ว่าตามอายุแล้วอาจจะเกษียณได้ก็ได้มั้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นอ๊อฟก็เลยในฐานะที่อ๊อฟพูดเรื่องวีซ่าเนี่ยก็เดาว่าเขาก็จะมาอยู่ไทยได้ด้วยวีซ่านอนโอคู่สมรสซึ่งสามารถขอ work permit ได้คือหมายถึงว่าถ้าเราต้องการจะหารายได้ในไทยนะก็ต้องขอ work permit เป็นต้นนะครับหรือว่ายังไงเขาก็จะไม่ได้ว่าอะไรถ้าเกิดเป็นกรณีคู่สมรสแต่เกิดว่าเป็นกรณีวีซ่าเกษียณเนี่ยเขาจะห้ามทำงานอันนี้เราต้องรู้โอเคก็คือตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องของชายฝรั่งชื่อโทนี่ไม่ใช่สตาร์ค เป็นชาวอังกฤษอายุ58ก็เดิมก็ทำงานและใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษไม่ได้เพิ่งรู้จักประเทศไทยแล้วอยู่ดีๆก็อยากจะมาอันนั้นคิดง่ายเกินไปก็มีเหมือนกันคนที่ยังอายุไม่มากแล้วก็อยู่ดีๆก็เหมือนเป็นความใฝ่ฝันอันสูงของเขาเลยนะที่จะมาอยู่ไทยนะเสร็จแล้วก็มาเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือเขามาบ่อยแล้วมาหลายรอบแล้วครับก็คือไม่ได้อยู่ดีๆก็อยากจะย้ายมาทันทีแต่ความสัมพันธ์กับประเทศไทยเนี่ยค่อยๆเกิดขึ้นจากการเดินทางมาเที่ยวและสุดท้ายก็ได้พบกับนิ่มแล้วกันเป็นนามสมมุติแล้วกันผู้หญิงไทยที่สุดท้ายก็กลายมาเป็นภรรยาแล้วก็คนที่เขาใช้ชีวิตร่วมกันเกือบ8 ปีโอ้ก็คือเขาได้มาดูที่ดูทางอะไรกันเอาไว้แล้วนั่นแหละก็ที่น่าสนใจคือชีวิตทั้งคู่ไม่ได้เป็นภาพของชาวต่างชาติที่มาอยู่เมืองใหญ่หรืออยู่คอนโดหรูริมทะเลแต่ว่าเขาเลือกใช้ชีวิตชนบทในไทยค่อยๆสร้างบ้านสร้างพื้นที่ของตัวเองขึ้นมาจากที่ดินธรรมดากลายเป็นหลายหลังมีสวนมีพื้นที่เลี้ยงสุนัขมีสิ่งที่สะท้อนตัวตนของโทนี่ทั้งจักรยานมอเตอร์ไซค์ตุ๊กรถยนต์ของสะสมต่างๆโอ้โหอยู่อังกฤษทำไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีพื้นที่ อันนี้อยู่ชนบทไงคนที่มาอยู่ชนบทอาจจะชอบสะสมพวกนี้ก็ได้เพราะว่าคงมีพื้นที่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะเขาไม่ได้สร้างทุกอย่างขึ้นมาตั้งแต่วันแรกแต่ค่อยๆทำทีละอย่างเพิ่มทีละนิดอันนั้นนิดอันนั้นหน่อยจนกลายเป็นสถานที่ที่ทั้งคู่เรียกได้เต็มปากว่าบ้านแล้วก็เป็นเรื่องที่คือน่าสนใจว่าคำว่าย้ายมาอยู่ไทยเนี่ยชีวิตจริงไม่ใช่แค่ซื้อตั๋วแล้วก็บินมาก็คือที่อ๊อฟพูดตอนแรกไงถ้าอ๊อฟเป็นคนทั่วไปก็จะสงสัยว่าอยู่ดีๆก็อยากจะมาก็มาได้เลยเหรอหรืออะไรอย่างนี้ครับก็ไม่ใช่หรอกก็มาบ่อยแล้วมานานแล้วได้รู้อะไรมากแล้วทีนี้ก็หมายความว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยการใช้ชีวิตสร้างชีวิตใหม่ร่วมกันฝ่ายหนึ่งต้องทิ้งประเทศที่ตัวเองเกิดและทำงานมาทั้งชีวิตในขณะที่อีกฝ่ายต้องช่วยให้เขาปรับตัวเข้ากับสังคมภาษาอาหารวัฒนธรรมชีวิตที่แตกต่างกันอย่างมากถ้าเทียบระหว่างอยู่ดีๆให้ไทยย้ายไปอังกฤษกับอังกฤษย้ายมาไทยโดยรวมแล้วคิดว่าที่ไหนใครน่าจะย้ายง่ายกว่ากันแต่ฝั่งอังกฤษก็ต้องหาเงินนะแล้วย้ายมาแล้วจะหาเงินยังไงหรือฝ่ายไทยไปแล้วก็สมมุติภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยคล่องไปแล้วก็แน่นอนเขาไม่ให้อยู่ดีๆก็ไปหารายได้ง่ายๆหรอกต้องมีขั้นตอนเยอะแยะอยู่แล้วครับก็กลายเป็นว่าฝ่ายที่ย้ายมาคือฝ่ายอังกฤษก็คือเขาโทนี่ก็บอกว่ายังคิดถึงครอบครัวในอังกฤษนะโดยเฉพาะลูกๆหลานๆโอ้นี่เราก็นึกว่าคนที่ย้ายมาส่วนมากก็มักจะไม่ค่อยมีครอบครัวอะไรมากนะฝรั่งอยู่กันเองเป็นคนโสดแต่คนนี้มีลูกมีหลานมีลูกๆหลานเขาก็ยังใช้วิธีการติดต่อครอบครัวอยู่เป็นประจำด้วยแอปต่างๆทำให้ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคเหมือนในอดีตแหมประเทศไทยนี่โชคดีจริงๆเขาตัดสินใจง่ายขึ้นไงในการย้ายเพราะว่าคุยผ่านทางพวกนี้ก็ได้แล้วก็สิ่งที่ทำให้เขาอยู่ไทยได้อย่างมีความสุขไม่ใช่แค่บ้านหรือทรัพย์สินแต่เป็นความสัมพันธ์กับนิ่มเมื่อถูกถามว่าเขาชอบอะไรในตัวภรรยาก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยเพราะว่าเธอเป็นคนดีดูแลเขาได้เข้ากับครอบครัวเขาได้แสดงว่าครอบครัวเขาก็เคยมาทั้งคู่สามารถอยู่ด้วยกันได้ง่ายมีอารมณ์ขันและหัวเราะด้วยกันเสมอนี่อาจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคู่รักต่างชาติเมื่อจริงๆนะถ้าจะย้ายไปอังกฤษเนี่ย
ก็เปลืองนะค่าวีซ่ามันก็ขึ้นทุกปีเลยหากินกับวีซ่ามากเลยนะอังกฤษเนี่ยแล้วก็คือ หาเรื่องซะแหละหมายถึงว่าคนจะไปแบบไม่ได้จะไปอยู่ยาวไงอยู่ยาวอาจจะเปลืองแค่ครั้งแรกที่นี่เมื่อคนสองคนตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในประเทศเนี่ยที่อีกฝ่ายนึงไม่คุ้นเคยทำให้ชีวิตต่อไปอาจไม่ใช่ชีวิตที่ไปต่อได้อาจไม่ใช่บ้านใหญ่เงินเยอะหรือสิ่งอำนวยความสะดวกครบทุกอย่างแต่การที่อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจต่อให้มีเงินล้นฟ้าแต่ว่านิสัยเข้ากันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ขัดกันไม่อีกฝ่ายนึงก็ทำตัวเหลวไหลก็ไม่มีความสุขแต่ว่าเรื่องราวของโทนี่ไม่ได้มีแต่ด้านสวยงามตามหัวข้อเราเลยจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของเขาก็คือมีหลังจากที่เขากลับอังกฤษไปเพื่อทำงานเขารู้สึกเหนื่อยจากการทำงานและงานก่อสร้างในช่วงในก่อนที่คริสต์มาสเขาก็ตัดสินใจไปหาหมอแล้วก็หมอบอกว่าเขาติดวัณโรคหลังจากที่เขารักษาด้วยยาเป็นเวลาหลายเดือนก็ทำให้เขาต้องย้อนกลับมาคิดถึงชีวิตของตัวเองใหม่แสดงว่าตอนหลายเดือนนั้นก็อาจจะทำงานไม่ค่อยได้แล้วก็อาการอาจจะรุนแรงก็ทำให้ได้ฉุกคิดขึ้นมาเขาก็เลยตัดสินใจว่าพอแล้วพออะไรก็คือพอแล้วกับการทำงานอย่างนี้เหรอไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอะไรจะทำมีเพียบแต่ว่าเขามองว่าการทำงานต่อไปเรื่อยๆอาจไม่ได้มีความหมายเท่ากับการใช้เวลาที่เหลือกับคนที่เขารักเอาเงินที่ไหนใช้ ครับก็ขอใบอนุญาตทำงานได้ไงในไทยเขาจึงตัดสินใจออกจากงานและกลับมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทยอย่างจริงจังแต่นั้นหมายความว่ารายได้ก็ต้องลดลงนะเพราะว่าถ้าทำงานในไทยแล้วหารายได้ได้เท่ากับตอนอยู่อังกฤษเนี่ยไม่มีใครอยากไปทำงานแบบเคยได้ยินไหมกลุ่มอะไรเนี่ยย้ายประเทศอะไรพวกเนี้ยไม่มีใครอยากไปหรอกต่างประเทศใช่ไหมแสดงว่าต้องยอมรับกับรายได้ที่จะน้อยลงแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าตอนนี้ทำอะไรก็คือเมื่อตอนที่ยังหนุ่มเรามักคิดว่าไว้เกษียณแล้วค่อยใช้ชีวิตแต่ไม่มีใครรับประกันได้ว่าเมื่อถึงวันเกษียณจะยังมีสุขภาพดีเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ขัดกันอีกนิดนึงว่าแล้วถ้าใช้ชีวิตตั้งแต่ต้นอย่างเดียวหรือเป็นหลักเราจะเอาเงินที่ไหนใช้ครับคือส่วนตัวคิดว่าพยายามบาลานซ์เท่าที่จะทำได้ก็คือถ้าตอนอายุมากแล้วก็ไม่มีใครรับประกันว่าเราจะยังมีแรงเดินทางมีแรงสร้างบ้านเรื่องแรงสร้างบ้านนี่ก็มีเป็นปัจจัยนึงเหมือนกัน หรือมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารักแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าวันหนึ่งที่เราจะหยุดทำงานจะมาถึงในรูปแบบไหนจะโดนหยุดเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วก็คือใบเกษียณแล้วโอเคได้เงินเกษียณแล้วเลิกแล้วหรือว่าหยุดเพราะว่าป่วยสำหรับโทนี่วันนั้นมาถึงเพราะสุขภาพเป็นคนเตือนเขาก็เคยพูดข่าวว่าอังกฤษก็จะเป็นอายุเกษียณ66หรือยังไงนี่แหละอันนี้ก็ยังไม่ถึงนะอีกตั้ง8 ปีหลังผ่านเหตุการณ์นั้นเขายังบอกว่าตัวเองลดการดื่มแอลกอฮอล์ลงอย่างมากจากที่ดื่มมากตอนนี้เหลือ95%ไม่ใช่ลดลงไป 95% แล้วก็เรื่องนี้ทำให้เราเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่าเงินซื้อบ้านได้แต่ซื้อเวลาที่เสียไปแล้วกลับมาไม่ได้เงินซื้อรถได้แต่ไม่ได้รับประกันว่าจะมีสุขภาพดีพอที่จะขับมันและเงินสามารถทำให้ชีวิตสะดวกได้แต่ไม่ได้รับประกันว่าเราจะมีคนที่เรารักอยู่ข้างๆในวันที่เราไม่แข็งแรงครับก็อ๊อฟก็เลือกว่าอ๊อฟก็อยากจะมาแบ่งปันสิ่งที่มีประโยชน์ไม่ต้องรอแกอ๊อฟยังไม่แกแต่อ๊อฟก็ยังสามารถทำได้ก็คือแน่นอนว่ามันใช้เวลาในชีวิตของเราไปส่วนหนึ่งแล้วก็นั่นแหละเหมือนว่าสละเวลาหาเงินเนี่ยเอามาแบ่งปันอะไรอย่างนี้ไงหลังจากกลับมาอยู่ไทยก็ทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตค่อนข้างเรียบง่ายไม่ได้ออกไปกินอาหารนอกบ้านทุกวันส่วนใหญ่ทำกินกันเองและในพื้นที่ชนบทค่าใช้จ่ายก็แตกต่างจากเมืองใหญ่พอสมควรเขาลงทุนติดตั้งแผงโซล่าร์เซลล์18 แผงก็ทำให้ค่าไฟที่ปกติค่าไฟเคย 6,000 ต่อเดือนใช้อะไรเนี่ยก็แค่800 กว่าบาทเองนะเปิดแอร์ก็ไม่ทั้งวันหรอกแต่ก็เปิดอยู่เรื่อยๆตอนนี้ค่าไฟลดเหลือ 2,000 โหก็วันก่อนที่พูดถึงค่าใช้จ่ายของ
ถ้าต่างชาติมาอยู่ไทยส่วนใหญ่ก็ใช้กันขั้นต่ำน้อยๆเลย50,000ครับก็หมายถึงค่าไฟนี่เป็นส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่าที่มันตั้ง 6,000 เนี่ย ออกใช้800หมายถึงว่าแล้วแต่ช่วงนะช่วงไหนค่าไฟแพงก็อาจจะ1,000 กว่าอะไรเงี้ยชีวิตชนบทอาจมีต้นทุนบางอย่างที่ต่ำกว่าในเมืองแต่ก็มีต้นทุนเรื่องของการสร้างบ้านดูแลที่ดินดูแลสัตว์การสร้างสาธารณูปโภคของตัวเองก็ต้องใช้เงินใช้แรงเหมือนกันดังนั้นอยู่ชนบทแล้วถูกไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องวางแผนคนที่อยากใช้ชีวิตแบบนี้ต้องวางแผนมากกว่าด้วยซ้ำว่าจะอยู่ที่ไหนมีรายได้จากอะไรเงินสำรองเท่าไหร่บ้านเป็นของใครค่าใช้จ่ายระยะยาวเป็นยังไงถ้าวันหนึ่งสุขภาพไม่ดีใครจะเป็นคนดูแลแล้วหาเงินจากไหนคือไปอยู่ชนบทก็ไม่มีอะไรใช่ไหมแลกกับการที่ได้มีอิสระหรือมีที่ดินมากมายก็แลกกับการที่ต้องแพลนสารพัดว่าอยากจะมีความเป็นอยู่ที่ดีในขณะที่ไม่มีอะไรเลยที่ต้องสร้างมาเองทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงก็สำหรับทั้ง2คนพวกเขายังมีงานที่ต้องรับผิดชอบทุกวันเพราะการเลี้ยงสุนัขจำนวนมากไม่ใช่งานอดิเรกธรรมดาโอ้โหแสดงว่าไม่มีลูกเขาอาจจะมีมาตั้งแต่ตอนอยู่อังกฤษแล้วไงฉะนั้นพอมาอยู่รอบนี้กับภรรยาไทยก็จะไม่มีลูกทั้งคู่เลี้ยงสุนัขจำนวนมากรวมถึงรอตไวเลอร์และแจ็ครัสเซลและมีลูกสุนัขต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเขาอาจจะเพาะพันธุ์ขายก็ได้นะเดาเอาช่วงที่ลูกสุนัขยังเล็กนิ่มต้องให้นมและดูแลอย่างต่อเนื่องบางครั้งถึงกับนอนไม่หลับทั้งคืนเพื่อช่วยดูแลลูกสุนัขแล้วก็เดิมเนี่ยนิ่มก็ไม่ใช่เป็นคนชอบสุนัขเหล่านี้หรอกเธอเคยกลัวรอตไวเลอร์แต่ว่าเมื่ออยู่กับมันมากขึ้นเธอกลับผูกพันกับพวกมันและมองพวกมันเหมือนเป็นลูกตัวเองจากคนที่เคยกลัวสุนัขกลายเป็นคนที่ต้องดูแลสุนัขจำนวนมากสะท้อนเห็นว่าการใช้ชีวิตคู่บางครั้งก็เราไม่ได้แค่ยอมรับสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งรักแต่เราอาจต้องคอยเรียนรู้และรักสิ่งนั้นไปด้วยครับก็ฝ่ายชายเขาชอบเลี้ยงสุนัขไงโทนี่เองก็ปรับตัวเข้ากับประเทศไทยเขามีเพื่อนคนไทยและบอกว่าชอบใช้ชีวิตกับคนไทยเขาไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวมากแม้จะอยู่ชนบทแต่สิ่งที่น่าสนใจอาจจะไม่ใช่เรื่องบ้านไม่ใช่รถไม่ใช่สุนัขแต่คำถามว่าผู้ชายต่างชาติที่ทำงานมาทั้งชีวิตถ้าวันหนึ่งคุณรู้ว่าชีวิตไม่ได้ยาวอย่างที่คิดคุณจะเลือกอะไรทำงานต่อหรือกลับมาใช้ชีวิตกับภรรยาครับโทนี่เลือกที่จะใช้ชีวิตกับภรรยาก็เลยย้ายมาอยู่ไทยก่อนเดี๋ยวก่อนนะบอกว่าก่อนแต่งงานเราอาจถามกันว่าจะอยู่ประเทศไหนหมายถึงว่าช้อยของเรื่องนี้ก็จะมีอังกฤษกับไทยใช่ไหมแต่หลังแต่งงานสิ่งที่สำคัญกว่าคือเราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันอย่างไรเพราะการย้ายประเทศไม่ใช่จุดจบของการตัดสินใจมันคือจุดเริ่มต้นหลังจากย้ายมาแล้วมีเรื่องต้องทำสารพัดเรื่องงานเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวสุขภาพการเกษียณเรื่องเข้าสังคมและความสัมพันธ์ที่ต้องจัดการอีกมากคืออยู่ชนบทในว่าปีกวิเวกไม่ล่ะชนบทก็คือก็วุ่นวายไปอีกแบบนึงวุ่นวายกับการแพลนสารพัดแล้วก็คนรอบข้างแล้วก็ทั้ง2คนจำเป็นต้องเห็นอนาคตไปด้วยกันเพราะบ้านใหญ่แค่ไหนก็ไม่ช่วยหากคน2คนอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขเงินมากแค่ไหนก็ไม่ช่วยหากไม่มีเวลาใช้คือทำงานไปจนร่างกายไม่ไหวแล้วหาเงินได้เยอะเลยไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ทำอะไรสุดท้ายเอามารักษาตัวอะไรอย่างนี้ครับการเกษียณที่สวยงามแค่ไหนก็ไม่มีความหมายหากสุขภาพไม่เอื้อเรื่องของโทนี่จึงไม่ใช่เรื่องของฝรั่งคนหนึ่งที่แค่ย้ายมาอยู่ชนบทไทยแต่เป็นเรื่องที่ชายคนหนึ่งที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตทำงานเป็นว่าเรื่องของเรื่องคือเขาเคยบ้างานมาก่อนแล้วกันอาจจะมากด้วยซ้ำเขาน่าจะมีเงินเก็บอยู่เยอะนั่นแหละแล้วเขาก็ยังไม่อยากจะหยุดเพราะเขายังรู้สึกว่าเขาทำงานได้อยู่นี่เดาล้วนๆแล้วก็เป็นวัณโรคซึ่งไม่เคยเป็นและไม่อยากเป็นอาการมันอาจจะหนักมากจนกระทั่งเขาก็อาจจะเคยมีอะไรสักอย่างเตือนเขามาก่อนหน้านี้หลายรอบแต่ว่าเขาก็ยังหยุดไม่ได้พอวัณโรคปุ๊บแล้วก็ป่วยไปเป็นเดือนก็ได้เวลาฉุกคิดเลยย้ายมาเลยก็เดานะยังไม่ได้บอกว่าทำอะไรก็คือน่าจะยังคิดอยู่แต่ว่ามีเงินเก็บไว้เยอะอยู่แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆทำอะไรบางอย่างกับเดาว่าเลี้ยงสุนัขขายนิ่งเลยนี้ไม่ได้บอกก็ครับหรือเขาอาจจะ
ไม่รู้ดิเกษียณได้เร็วขึ้นหรือเปล่าหมายถึงว่ายอมได้เงินเกษียณน้อยลงอาจจะถ้ารอ66 67อาจจะได้100%แล้วก็ถ้าเลือกเกษียณตอน58อาจจะเหลือ60-70%หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับก็เลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะย้ายมาเร็วนะโดยที่ยังไม่ถึงเราต้องดูเรื่องเงินของเราเป็นหลักนะว่ามันบางทีมันมีค่าใช้จ่ายแฝงที่ไม่ทันคาดคิดใช่ไหมอย่างเช่นเนี่ยจะอยู่ชนบทเนี่ยนึกว่าถูกก็มาอยู่แล้วเนี่ยคืออยู่บ้านใครอยู่บ้านของภรรยาแล้วบ้านภรรยาคือภรรยาไม่ได้รวยบ้านก็ไม่ได้ดูดีเหมือนบ้านตัวเองที่ต่างประเทศใช่ไหมก็ต้องสร้างใหม่ใช่ไหมค่าใช้จ่ายแฝงแล้วก็ค่าอะไรสารพัดที่ไม่ทันคาดคิดเงินมันพอหรือเปล่าฉะนั้นก็ถ้าเกิดอยากจะมาเร็วเนี่ยก็แสดงว่าควรต้องเป็นนอนโอคู่สมรสเพราะว่าสามารถทำงานได้เพราะว่าการจะมาทำงานในไทยเนี่ยถ้ามาเป็นฟรีวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วคือมันจะมีวีซ่าบางอย่างเท่านั้นที่ทำงานได้แล้วเกิดเรามาแอบทำงานโดยที่วีซ่าเขาไม่อนุญาตเนี่ยก็โดนเพิกถอนวีซ่าไงฉะนั้นก็วีซ่าระยะสั้นไม่ได้อยู่แล้ววีซ่า DTV ไม่ได้อยู่แล้วหมายถึงทำงานในไทยให้ทำงานของต่างประเทศอย่างเดียววีซ่าเกษียณก็ไม่ได้อยู่แล้วทำงานไม่ได้เขาไม่ให้เขาให้มาใช้เงินอย่างเดียวนั้นเหลือแต่วีซ่านอนโอคู่สมรสครับก็บางคนอาจจะเงินถึงเกณฑ์เกษียณถึงเกณฑ์วีซ่าเกษียณแต่ว่าถ้าต้องการทำงานด้วยก็ต้องเป็นนอนโอคู่สมรสซะแล้วนะคือบางคนบอกว่าก็มีทะเบียนสมรสแล้วนี่คือเจ้าหน้าที่เขาอาจจะหยวนให้ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดที่จะทำจริงจังที่จะทำจริงจังถึงขั้นเปิดบริษัทหรือว่าตั้งร้านใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยอันนั้นคงต้องพิจารณาเอาใบอนุญาตอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับชาวต่างชาติเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยววันดีคืนดีโดนหาเรื่องขึ้นมาครับโดนเพิกถอนวีซ่ามาก็ไม่คุ้มครับก็ทีนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับชีวิตของใครคล้ายๆอย่างนี้บ้างที่สามีตัดสินใจย้ายมาก่อนเวลาเขาไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งไว้ว่าเขาจะเกษียณเมื่อไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเอาตามมาตรฐานทั่วไปคือมากที่สุดของตอนนี้คือ66ปีเขายังเหลือตั้ง8ปีเขาก็เกษียณก่อนแล้วก็ตัดสินใจมาสร้างทุกอย่างในไทยครับซึ่งเรายังงงอยู่ว่าเขาจะหารายได้ยังไงก็คงเลี้ยงสุนัขขายไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าเดาว่าเขาน่าจะหารายได้ยังไงหรือตัวเองที่อาจจะทำคล้ายๆกันเนี่ยมีวิธีหารายได้ยังไงบ้างก็หรือว่าเงินเกษียณพออยู่แล้วอายุ58ครับก็แชร์คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าเข้าไทยนะครับออฟรวบรวมไว้ให้แล้วที่ gonoguide.com นะครับก็คือดูตามหน้าจอดูโปรไฟล์หรือลิงก์ใต้วิดีโอแล้วก็ค้นคำที่เราคำที่เราสงสัยนะครับอย่างหัวข้อนี้ก็คู่สมรสอะไรอย่างนี้นอนโอคู่สมรสโอเควันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ